สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่หายไปนานมากๆนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวรองเท้าเหมือนเหยียบขี้หมาแต่ไม่รู้ว่าพากันเขาคิดหรือเปล่านะช่วงนี้แต่ว่าเราก็สั่งมานะคะนี่เป็นแบบนี้นะคะเป็นไซส์37นะคะนี่แบบนี้นะคะตอนแรกจะสั่งสีชมพูแต่ว่ามันหมดก็เลยสั่งสีเหลืองมานะคะเป็นลายแบบนี้เลยนะคะสวยมากค่ะว่านิ่มมากก็คือใส่ครั้งแรกอะก็คือนิ่มแต่ว่าอันเนี้ยเราแค่ใส่แบบใส่ไปร้านค้าใส่อะไรเงี้ยแต่ว่ายังไม่ใส่ที่แบบสกปรกนะยังใส่แบบว่าที่พวกแบบอะไรพวกเนี้ยที่ดินแบบแห้งๆอะนี่นะคะเราจะมาลองดูว่ามันนิ่มหรือเปล่าทุกคนเพราะว่าถ้ามันจะนิ่มมากลองนะคะทุกคนดูดินิ่มมากจริงๆนะคะแล้วก็คืออันเนี้ยเราสั่งมาแม่จ่ายให้เพราะว่าแม่ให้เป็นของขวัญวันเกิดนะคะแล้วก็จะมีอีกคู่หนึ่งเป็นสีชมพูจะเป็นลายหมีแบบที่ตรงนี้สีชมพูนะไซส์30เหมือนกันอันนั้นก็จะเป็นของขวัญจากพ่อนะคะเราสั่งเองแต่ว่าพ่อเป็นคนจ่ายเงินส่วนรองเท้าผ้าใบเหรอก็เป็นรองเท้าผ้าใบเนี่ยทั้งหมดก็250นะคะพี่สาวจ่ายใจให้นะเป็นของขวัญวันเกิดของเราเหมือนกันนะคะนี่แบบนี้นะคือสวยมากๆเลยนะคะเราจะมาดูนะคะว่ามันเนี่ยใส่เป็นยังไงนะเดี๋ยวขอใส่ก่อนครั้งแรกคือนิ่มมากทุกคนคือตอนแรกอะเราอยากจะสั่งเป็นแบบว่าเป็นแบบไม่มีเราจะสั่งเป็นแบบว่าเป็นสีเลยจะไม่ละลายแบบว่าแบบนี้แต่จริงอะมันไม่มีนะคะมันหมดมันนิ่มมากจริงทุกคนเดี๋ยวเราให้ดูนะคะทุกคนเป็นยังไงนี่ค่ะทุกคนนิ่มมากจริงๆนิ่มมากๆเลยนะคะนี่สวยด้วยก็ไปสั่งกันได้นะในLazadaหรือว่าแอปสีส้มก็ได้เป็นแบบนี้เลยนะคะราคาไม่แพงนะก็จะเป็นตามร้านก็ประมาณ50ตามร้านก็ถูก30 บาทอันนี้เราสั่งนะราคาก็40 บาทนะคะนี่ก็รวมค่าส่งไปด้วยเนาะนี่นะคะสวยมากๆเลยนะคะอันนี้สีเหลืองสวยมากนี่ก็มีอย่างหนึ่งเขาบอกว่าถ้าเราเนี่ยเอาช่วงนี้นะคะหยุดไปถ้ามันสุดถึงตรงเนี้ยที่ขีดที่2นะคะมันคือมันนิ่มที่สุดเอาตรงเนี้ยถ้าขึ้นขีดที่3มาขึ้นนิ่มลองดูนะถ้ามันลงไปขีดที่3จริงๆเฮ้ยมันลงทุกคนมันลงเห็นไหมของดีเลยนะเนี่ยแสดงว่าก็คือมันไม่นิ่มขนาดนั้นหรอกนะมันนิ่มแบบก็ไม่นิ่มแบบจะไม่นิ่มขนาดนั้นนะคะแต่ก็โอเคอยู่ใส่สบายนะคะทุกคนแล้วเขาบอกว่าแถมมันยังแบบว่าเวลาโดนน้ำมันจะไม่เปียกให้ทุกคนแล้วก็งงมากนะคะว่ารองเท้าแบบนี้นะคะนี่ถ้าโดนน้ำเนี่ยมันจะไม่เปียกกันน้ำจริงๆปั่นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่เขาดีมาแบบนี้นะคะเพราะว่ากันน้ำได้ดีมากๆเลยก็จะลองดูนะคะอุ้ยคนเรียกค่ะทุกคนนี่ถ้ารองเท้าผ้าใบกับรองเท้าแบบนี้มาส่งไปทีมพูดตรงนี้นะก็จะมารีวิวนะคะทุกคนก็เป็นยังไงบ้างนะคะแต่รองเท้าสีชมพูแบบนี้นะคะที่เป็นคือที่เป็นลายมีตรงนี้นะคะแล้วเราสั่งมาจากเฟซนะแม่สั่งให้นะคะจากเฟซนั้นนี่นะแต่พ่อเป็นคนจ่ายเงินนะพ่อให้เป็นของขวัญวันเกิดนะคะถ้ารองเท้าผ้าใบมาส่งก็จะรีวิวให้ดูด้วยนะคะไอ้นั้นพี่เนี่ยจ่ายให้นะ250เพราะมันเกินเหมือนกันนะคะปรับกล้องหน่อยนี่แสงสวยนะคะเพราะฉะนั้นจริงทุกคนไปลองสั่งกันได้นะคะทุกคนรองเท้านี้มันจะมีหลายคนเลยนะมันจะมีหลายแบบเลยนะก็คือจะเป็นอย่างที่1เป็นของเด็กนะคะของเด็กคือจะเป็นแบบว่าเด็กเนี่ยเขาบอกว่าใส่ได้ประมาณ1 ขวบถึงไม่รู้กี่ขวบเหมือนกัน1 ขวบประมาณก็1 ขวบถึง7 ขวบหรือ10 ขวบประมาณนี้แหละแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวเขาบอกว่าเด็ก1 ขวบกับเด็ก2 ขวบก็ใส่ได้แล้วนะ
ก็คือของเด็กค่ะคือแบบมันน่ารักมากเลยทุกคนมันก็จะเป็นสีชมพูก็จะเป็นลายหมีสีชมพูก็จะเป็นลายสตรอเบอรี่มากนะคะจะมีต่างราคากันไปเลยนะแต่รองเท้าของเด็กแบบนี้นะคะ จะแพงมากกว่ารองเท้าเด็กโตแบบนี้ตั้งเยอะเลยนะก็ประมาณ120 บาทนะคะที่แม่ไปดูมาเนี่ย120เลยนะแต่อันนี้เนี่ยถูกมากถูกมากจริงๆนะคะสวยมากเป็นพื้นแบบนี้นะคะส่วนที่ตรงนี้ของใส่ของมันก็จะเป็นแบบนี้นะนี่เป็นตุ่มๆนะคะใส่สบายนะตัวจะนิ่มมากๆเลยเห็นไหมเป็นตุ่มๆตรงนี้นะคะนี่จะเป็นลายนะคะลายหมีลายสตรอเบอรี่ลายนมไข่มุกลายดาวลายเมฆก็สวยมากๆเลยทีเดียวแล้วมันมีคนที่เป็นรองเท้าแบบว่าเป็นรองเท้าแบบที่มีที่ปิดตรงเนี้ยแล้วก็มีรูแล้วก็จะมีตรงเนี้ยนั่นแหละก็จะมีรวยนะคะจะเป็นของเด็กนะไอ้นั้นแต่ว่าก็จะมีแบบนึงเป็นแบบนี้เลยแล้วว่าเป็นลายแบบว่าเป็นลายแบบเนี้ยเป็นแบบตักเปียแบบกากบาแต่ว่ามันจะแข็งมากๆนะคะถ้าทุกคนจะสั่งว่าทุกคนจะซื้อร้านไหนก็ดูด้วยนะคะเพราะว่าที่เป็นรองเท้าแบบเนี้ยที่เป็นกากบาตรงเนี้ยค่ะมันจะแข็งมากๆเลยนะคะแข็งกว่าอันนี้ด้วยอันนี้ก็จะนิ่มๆนะแต่ก็ไม่นิ่มขนาดนั้นแต่ก็นิ่มอ่ะนิ่มมากๆจริงๆไม่ได้โกหกเลยนะคะก็ไปลองสั่งหรือว่าจะซื้อได้นะคะแต่เลยนะนี่อันก็จะเป็นส่วนของเขาอันนี้ก็จะเป็นตรงหน้านะคะสวยมากนะนี่ก็คือตอนแรกเราอยากได้เป็นเราอยากได้เป็นสีชมพูนะแต่ว่ามันมีไส้เลือดก็เลยเอาสีเหลืองมามีสีฟ้าด้วยนะคะเดี๋ยวสีฟ้าจะไส้ใหญ่กว่านะสีฟ้าจะไส้ใหญ่มากๆเลยนี่คือสวยมากอ่ะจริงๆเราจะใส่นะคะคือแบบเห่อมากจริงๆคือไม่อยากให้มันเละเลยอ่ะคือแบบตอนนี้คือเห่อรองเท้าใหม่มากนะคะไม่อยากให้รองเท้าใหม่เละเลยนะทุกคนเทแล้วปุ๊บเช็ดเลยอะไรอย่างงี้คือนิ่มมากๆทุกคนนิ่มจริงๆนิ่มมากๆเลยใส่สบายมากๆด้วยนะคะทุกคนใส่สบายนะคะรองเท้าเนี่ยเป็นรองเท้าแบบคือมันจะเป็นแบบเนี้ยคือแม่ที่แม่บอกว่าสั่งรองเท้าวันนี้ให้เพราะแม่บอกว่าไม่รู้ทุกคนแม่บอกว่ารองเท้าเนี้ยมันเป็นแบบนี้เว้ยเนี่ยมันจะไม่ขาดง่ายนะคะมันจะขาดยากแต่ก็เวลาใส่ก็ระวังด้วยนะมันจะเฉียงได้นะคะเดี๋ยวว่าตรงนี้มันจะขาดยากมากไม่บอกนะคะเพราะมันไม่ได้เชื่อมมันแม่ต่อกันนะมันแบบนี้ไปเลยดูทุกคนนี่เห็นไหมมันแบบนี้ไปเลยนะคะคือมันดีมากนะอันนี้เป็นรองเท้าสไตล์เกาหลีไหมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่มันฮิตมากนะคะเขาตั้งฉายาว่าเป็นรองเท้าเหมือนเหยียบขี้นะคะเพราะมันนิ่มนี่คือสวยมากโอเคนี่สิว นี่นะก็นั่งเงาๆแล้วก็มาถ่ายคลิปรองเท้าดูอันนี้ใส่แค่ครั้งเดียวนะครั้งนี้ไม่ใส่ไปไหนนะใส่แค่ครั้งเดียวนะก็คือใส่ไปเสื้อแค่นี้จากนั้นก็ไม่ใส่เลยนี่คือสวยมากตัวนี้ของมันค่อนข้างจะหนานะค่อนข้างจะหนาเลยนะคะโอเคก็คลิปนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายสวยมากนะคะก็ไปสั่งซื้อกันดูนะบ๊ายบายค่ะมีหลายสีมากเลยนะอ้อเราลืมบอกนะคะว่ามีสีอะไรบ้างถ้าตามร้านเนี่ยคือเราอะคือตอนที่เราแบบว่าตอนที่มันฮิตแรกๆนะทุกคนเราแบบว่าเห็นแบบเป็นพื้นสีธรรมดาเลยมันอาจจะไม่มีอะไรนะตอนฮิตแรกๆอะก็คือว่าตอนนั้นเราอยากได้เป็นสีส้มก็เลยแบบได้สีส้มแต่พอเห็นพื้นอะมันเป็นพื้นแบบเนี้ยมันเป็นแบบขีดแต่ไม่เป็นแบบนี้นะแล้วคนเป็นแบบว่าเคี้ยวมันจะแบบพองขึ้นมามันไม่สวยก็เลยไม่ได้สั่งดังนั้นก็ไปเห็นลายแบบนี้แล้วก็ไปเห็นแบบว่าเป็นหมีตุ๊กตาตรงนี้อะไรอย่างนี้นะคะคือมันสวยมากก็เลยสั่งมานะก็คือที่สีก็จะมีสีเขียวสีฟ้าสีชมพูสีส้มสีเหลือง
มีสีแดงนะแต่ว่าจะเป็นสีแดงอ่อนนะถ้าเราเห็นก็เป็นสีแดงอ่อนนะคะแล้วก็จะมีสีม่วงด้วยนะ สีม่วงอ่อนแล้วก็มีลายหนึ่งนะคะ จะเป็นลายเจ้าหญิงสโนไวท์ตรงนี้นะที่เหลือก็เป็นโทนเรียบหมดเลยนะคะ แล้วก็มีสี ถ้าทุกคนถามว่าอยากสั่งเป็นแบบถ้าผู้ใหญ่จะสั่งหรือว่าผู้ใหญ่จะซื้ออะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำว่าให้สั่งแบบให้ซื้อแบบว่าเป็นลายสีเรียบๆไปเลยนะสมมติทุกคนจะสั่งสีชมพูใช่ไหมทุกคนสมมติว่าทุกคนจะเอาสีอะไรดีเอาสีขาวใช่ไหมถ้าเป็นผู้ใหญ่จะซื้อนะถ้าเป็นผู้ใหญ่จะสั่งก็แนะนำนะคะว่าให้สั่งแบบว่าเป็นสีเลยนะไม่มีลายเพราะลายอย่างนี้จะเป็นแบบของเด็กนะก็สวยมากนะก็ใครจะสั่งใครจะซื้อก็แล้วแต่เลยนะคะแต่บ้านเราสั่งเนาะซื้อหรือเปล่าซื้อไหมว่าสั่งลืมไปว่าสั่งนะคะนี่สวยมากๆเลยนะคะ ก็นิ่มนะคะนิ่มมากตรงนี้ค่อนข้างจะหนานะหนาดูก็ไม่หนาขนาดนั้นนี่แบบนี้พื้นก็จะเป็นแบบนี้สวยมากนะคะนี่ก็บายแล้วนะได้ไปจริงนะ